ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับมาชมสินค้าสำหรับทำความสะอาดงานหนักกันนะครับตัวนี้เป็นสินค้ายี่ห้อ Alternix นะครับสามารถเชื่อมต่อกับแอปบนมือถือได้โดยเป็นสินค้าที่ขายในร้านเดียวกันกับเพชรแว็ก360แล้วก็เพชรแว็ก720ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับตัวนั้นก็ใช้งานได้ดีร้านนี้ชอบทำสินค้าออกมาเป็นสินค้าที่ราคาถูกกว่าท้องตลาดครึ่งหนึ่งเลยมาดูฟังก์ชันของเขานะครับหลักๆก็คือเราสามารถควบคุมได้ง่ายๆด้วยปุ่มเดียวนะครับแล้วก็มีความสามารถในการทำความสะอาดพื้นผิวขนาดใหญ่ทำความสะอาดได้ทุกพื้นผิวแล้วก็สามารถเข้ามุมผนังได้ง่ายๆนะครับชิดผนังได้ปกติแล้วเครื่องทำความสะอาดทั่วไปมันจะมีขอบนะครับเวลาที่เราเอาไปชิดผนังเนี่ยมันจะทำความสะอาดไม่ได้ชิดเต็มที่นะครับยี่ห้อนี้เขาก็พยายามโชว์จุดเด่นว่าเขาสามารถเข้ามุมได้ดีนะครับจริงๆแล้วเขาก็คือเครื่องดูดฝุ่นแบบมือจับนี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นอเนกประสงค์สามารถที่จะล้างพื้นได้ทำความสะอาดพื้นเปียกพื้นแห้งดูดฝุ่นทำความสะอาดทั้งหมดได้ในรอบเดียวเนี่ยครับเขาพยายามจะสื่อแบบนี้นะครับมาดูกันจุดเด่นๆด้านนี้ไม่มีอะไรครับก็เป็นข้อมูลอื่นๆนะครับตัวค่อนข้างใหญ่นะตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยผมนั่งรีวิวนะครับเพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่มากนะครับก็ขอฉุกละหุกนิดนึงผมไม่มีโต๊ะนะก็ขอประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอยากให้เห็นสินค้าก่อนตัวนี้ทางร้านเขาเห็นว่าผมรีวิวเพชรแว็กได้ค่อนข้างละเอียดดีนะครับตัวนี้เขาส่งมาให้ยืมรีวิวนะครับก็ขออนุญาตเอามารีวิวทดสอบแล้วก็เอาข้อมูลจริงมานำเสนอนะครับส่วนแรกมาดูตัวเครื่องก่อนเลยครับตัวเครื่องค่อนข้างลื่นดีนะครับเขาจะมีล้ออยู่ทั้งหมด2ล้อนะครับตัวนี้ด้านหลังโอเคเลยเท่าที่ผมเทียบมาหลายๆรุ่นเนี่ยรุ่นนี้ค่อนข้างลื่นดีแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมียางปัดไม่ให้น้ำมาด้านหลังนะถ้าเราเลื่อนไปด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะปัดน้ำให้เข้าสู่ใบแปลงปัดตรงนี้นะครับแปลงปัดตัวนี้ก็จะดูดเข้าด้านในหมดเลยซึ่งโอเคนะค่อนข้างดีตรงนี้ก็มีล้อลื่นๆอยู่เพื่อประคองไม่ให้กดแปลงปัดเยอะเกินไปตัวนี้เป็นตัวให้พื้นขึ้นมาจากพื้นบ้านเล็กน้อยนะครับก็โอเคนะแล้วก็บริเวณด้านหน้าผ้าปัดตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับกดตรงนี้กดตรงสีส้มนะสีส้มคือกดได้ทุกจุดนะครับพอกดขึ้นมาเราก็จะถอดตัวนี้ออกมาได้ตัวนี้เป็นฝาครอบเฉยๆเขียนว่า Master Clean นะครับค่อนข้างทำออกมาได้สวยบริเวณนี้จะเป็นสแตนเลสตรงนี้ไม่มีความหมายอะไรนะครับตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่นิดหน่อยเข้าใจว่าเป็นจุดดูดลมดูดอากาศอะไรประมาณนี้นะก็โอเคไม่เป็นไรนะครับตัวนี้สามารถถอดออกมาได้แต่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องถอดนะครับเขาจะทำความสะอาดเซลฟ์คลีนนิ่งถอดออกมาได้เช่นนี้นะครับแบบนี้เลยกดสีส้มแล้วก็ถอดออกมาแล้วก็บริเวณนี้ถอดได้ครับแปลงพวกนี้ผมเห็นตรงนี้คือมอเตอร์เนี่ยบริเวณนี้คือมอเตอร์ลองทดสอบดูนะครับหลักการทำงานก็แค่นี้เองเขาจะปั่นเศษอาหารเศษฝุ่นเศษน้ำขึ้นไปยังเครื่องซึ่งด้านล่างเนี่ยจะมีสูญอากาศดูดเข้ามานะครับบริเวณถังตรงนี้ถ้าใครเคยใช้ก็น่าจะพอเห็นภาพปกติแล้วสินค้าพวกเนี้ยรุ่นดังๆยี่ห้อดังๆเขาราคา10,000 กว่าบาทเลยนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยราคาหน้าร้านอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับพอส่วนลดแล้วก็น่าจะประมาณ 5,000 รอส่วนลดแล้วก็สั่งซื้อเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับด้านล่างก็มีอยู่เท่านี้ส่วนด้านหน้าครับหลักการของด้านหน้าคือเครื่องจะดูดลมโดยรูตรงนี้ครับรูตรงนี้คือดูดทั้งเศษทั้งลมทั้งฝุ่นทั้งน้ำเกลืออะไรพวกนี้เศษอาหารขึ้นมาผ่านท่อนี้แล้วก็เข้ามาท่อนี้ครับเป็นหน้าที่ของเขาแล้วขึ้นมาข้างในพอขึ้นมาสุดตรงเนี้ยมันก็จะมานองอยู่ตรงเนี้ยเป็นเศษอาหารฝุ่นน้ำอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้เป็นหลักการแล้วก็ลมก็ผ่านออกมาแล้วก็ผ่านออกมาทั้งท่อนี้เหมือนเครื่องดูดฝุ่นแหละครับแต่ว่าระบบของเขาสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ด้วยเนี่ยครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ด้านในครับด้านในเราสามารถถอดได้นี่นะครับค่อยๆถอดตัวนี้จะเป็นยางอยู่ทำให้เราถอดยากนิดนึงพอถอดออกมาตัวนี้ล้างได้ครับสบายๆนะครับเป็นพลาสติกแข็งๆค่อนข้างเหนียวเท่าที่สัมผัสดูแล้วบริเวณด้านในตรงนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์น้ำอยู่ระดับน้ำจะเซ็นเซอร์ตรงนี้พอน้ำเยอะเนี่ยเขาจะมีการแจ้งเตือนว่าถังเก็บความสกปรกนะครับเต็มแล้วนะเขาจะมีปกติแล้วระบบของเขาเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าจะมีพวก
การเตือนถังเก็บของเสียเต็มนะครับแล้วก็บริเวณนี้โอ้ค่อนข้างสวยทำออกมาได้2ชั้นเลยชั้นล่างมีตะแกรงด้วยในการถอดตัวนี้นะครับจะเป็นตะแกรงดักฝุ่นก็กดตัวนี้มีตัวล็อกอยู่นะครับกดขึ้นมาแล้วก็เอา HEPA ตัวเนี้ยเข้าใจว่าเป็นตัวกรองมันเป็นตัวกรองชิ้นยาวครับข้างในมีหลายชิ้นเข้าใจว่าตรงเนี้ยคงต้องไปหาซื้ออะไรเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะเอามาแปะไว้ให้ปกติแล้วหน้าร้านเขาควรจะวางขายนะครับยี่ห้อนี้เขามีวางขายหลายๆอย่างอยู่แล้วค่อนข้างดูดีหนาแต่คิดว่าถึงจุดหนึ่งมันอาจจะเต็มนะซึ่งปกติแล้วผมเคยใช้แบบนี้ผมก็เอาไปล้างน้ำเปล่านี่แหละครับล้างแล้วก็เขย่าออกล้างออกหมดได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่การดักฝุ่นเฉยๆเสร็จแล้วก็เก็บครับเก็บแบบนี้ก็ได้หรือจะเก็บอีกด้านหนึ่งก็ได้ผมแนะนำว่าเก็บซ้อนกลับไปที่เดิมโอเคประมาณนี้ดังแก๊กนะครับเสร็จแล้วก็เอามาสวมกลับเข้าไปให้ถูกด้านตามสโลปนะตามนี้สวมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมมีโลหะอยู่ทั้งหมด3แกนนะครับเข้าใจว่า3แกนเนี่ยเป็นสื่อสัญญาณการเต็มนะครับแล้วก็ลมโฟลว์อะไรพวกนี้ที่มีเซ็นเซอร์อยู่หรือแปะไม่สนิทนะครับบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ตัวเนี้ยที่เป็นถังเก็บของเสียเนี่ยเขาก็จะเตือนว่าให้เสียบถังเก็บของเสียก่อนหรือว่าเสียบให้สนิทอะไรทำนองนี้นะครับมันจะแน่นนิดนึงกดแรงๆนะครับเสร็จแล้วคราวนี้มาดูถังน้ำดีของเรากรณีที่เวลาเราใส่จำเป็นต้องใส่ถังน้ำดีเพราะว่าเราต้องล้างพื้นกดตรงนี้ครับสีส้มเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดึงออกมาเขาก็จะมีด้านล่างซึ่งเป็นวาล์วปล่อยน้ำถ้าเกิดมีการกดเขาจะไหลกดแบบเนี้ยไหลด้านล่างจะมีตัวกดจุกตัวกดตรงนี้อยู่แล้วก็ลูกยางนะครับก็ปล่อยเข้าไปแล้วมีไฟฟ้าอยู่2ขั้วเข้าใจว่าเป็นเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้บริเวณด้านนี้สามารถที่จะเปิดใส่น้ำได้ตรงนี้ใส่น้ำเข้าไปใส่น้ำแม็กก็จะมีขีดตรงนี้นะครับเติมให้เต็มแค่จุดแม็กนะครับแล้วทุกอย่างก็จะสามารถที่จะเซ็นเซอร์ของเขาเองเขาจะมีเซ็นเซอร์น้ำอยู่บางรุ่นบางยี่ห้อปกติเซ็นเซอร์เขาอยู่ข้างในฝังเอาไว้เช็คระดับน้ำนะครับน้ำถึงเท่าไหร่แล้วน้ำหมดหรือยังอะไรตรงนี้ก็จะมีบอกเอาไว้อยู่ก็โอเคแค่นี้ครับเสร็จแล้วแก๊กนะครับแล้วก็บริเวณนี้ครับเอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับสังเกตดูตรงนี้มีขั้วแบตเตอรี่อยู่เอาแบตเตอรี่มาเสียบแล้วก็ใช้งานแล้วก็บริเวณนี้ครับมีปุ่มกดเอาไว้ปิดเสียงด่วนนะครับตรงนี้เอาไว้ถอดก้านข้างบนตัวนี้เอาไว้สวมก้านจับนะครับมาดูในกล่องนิดนึงครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างตัวนี้เป็นก้านจับครับก้านจับก็คือตัวมือจับตัวเครื่องนี่แหละกรณีที่เราจะใช้เครื่องก็ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปจะเป็นตัวคอนโทรลนะครับตัวนี้มีปุ่มเปิดเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีสวยดีแล้วก็มี finish line ก็คือสวมเข้าไปถึงจุดนี้แล้วถือว่าสุดแล้วนะครับงานละเอียดดีถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็จะมีสลักอยู่นิดนึงมีปลั๊กไฟตรงนี้ปลั๊กไฟเพื่อควบคุมตัวนี้นะครับปกติเราก็ไม่ค่อยได้ถอดหลอกใส่เข้าไปครั้งแรกแล้วก็แค่นั้นแหละนะครับแล้วก็มีแปรงครับเข้าใจว่าแปรงตรงนี้เอาไว้ล้างแทงน้ำเสียกับน้ำดีส่วนใหญ่จะใช้แปรงแทงน้ำเสียนะครับมีคู่มือมาให้คู่มือค่อนข้างละเอียดดีเป็นคู่มือภาษาไทยด้วยครับตัวนี้ทำออกมาได้ดีครับละเอียดยิบเลยเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนถือว่าครบถ้วนครับมีวิธีประกอบใบรับประกัน1ปีแบตรับประกัน6เดือนตามนี้นะครับมีปัญหาการใช้งานติดต่อแอดไลน์@digilife gadget นะครับเป็นร้านที่ผมสั่งซื้อเพชรแว็กมาเนี่ยแหละตัวนี้เป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเป็นอีกยี่ห้อนะครับขายในนาม Alternix นะผมใช้เพชรแว็ก360แล้วค่อนข้างชอบแล้วก็ที่บ้านติดใจมากราคาคุ้มค่ามากๆถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับเพชรแว็ก360ผมมองว่าคุ้มจริงๆนะผมยังใช้อยู่เลยแล้วใช้อาทิตย์หนึ่งเนี่ย5วันนะครับถัดมาตัวนี้เป็นถาดรองครับถาดรองบริเวณนี้จะมีช่องใส่แบตเตอรี่นะครับกรณีที่เข้าใจว่าตอนชาร์จตัวนี้เป็นขั้วสำหรับชาร์จนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขั้วสำหรับชาร์จเหมือนกันสำหรับชาร์จเครื่องกรณีที่แบตอยู่ในเครื่อง
อาจจะไม่จำเป็นต้องชาร์จเราสามารถถอดแบตได้แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงตัวนี้ไม่มีอะไรครับฝั่งนี้ส่วนฝั่งขวานะครับบริเวณกลมๆเอาไว้เก็บแปลงแล้วก็บริเวณนี้เอาไว้เก็บแท่ง HEPA หรือส่วนที่เป็นไส้กรองนะครับบริเวณนี้ผมไม่แน่ใจส่วนตรงนี้เอาไว้วางตัวเครื่องครับด้านหน้าตรงนี้นะครับสังเกตดูเหมือนว่าจะเป็นหลอดไฟให้ความร้อนคิดว่าน่าจะเป็นการเพิ่มความอุ่นให้มันแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีบริเวณด้านหลังแท่นชาร์จครับจะมีฉลากอยู่เป็นอัลโทนิกนะครับแล้วก็ Input โวลต์26 โวลต์ซึ่งก็ใช้อะแดปเตอร์เขานั่นแหละนะครับเป็นโมเดล AC1 Input Current กระแส1แอมป์ก็คือ26 โวลต์1แอมป์นะครับก็ไม่ต้องสนใจหรอกใช้อะแดปเตอร์ของเขาก็พอนะครับอันนี้ก็เป็นสเปคทางเทคนิคคือประมาณว่าเขาจำเป็นต้องเขียนเพราะว่าอาจจะไม่ผ่านมก.หรืออะไรทำนองนี้เป็นหน้าที่ของผู้ผลิตที่ต้องใส่มานะครับมี HEPA เอาไว้กรองเป็นลมด้านหน้าอีก1แผ่นมาให้เป็น1กล่องนะครับตัวนี้เป็น1ชิ้นดีกว่าตัวนี้1ชิ้นก็สามารถเอาไว้ทดแทนกันได้ตัวหนึ่งแห้งตัวหนึ่งเปียกสลับกันล้างใช้งานนะครับถัดมาเป็นแบตเตอรี่เป็นก้อนสีขาวครับเป็นรูปทรงที่เอาไว้ประกบด้านหลังค่อนข้างสวยดีวัสดุดีมีปุ่มสีส้มไว้ให้กดทุกจุดที่เป็นสีส้มที่เขาทำเอาไว้ให้คือกดเลยครับสังเกตง่ายดูรายละเอียดดีราคาไม่แพงแล้วรายละเอียดดีกว่ายี่ห้อแพงๆซะอีกนะครับแบตเตอรี่อัลโทนิกนะครับเป็น Rechargeable Lithium Battery Pack 26 โวลต์1แอมป์ตามนี้นะครับซึ่ง Capacity ก็ 4,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคไม่ใหญ่มากแต่โดยสเปคแล้วเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ42นาทีหรือ45นี่แหละครับถือว่าเพียงพอกับการทำความสะอาดรอบหนึ่งนะถือว่าเยอะเลยนะครับในกล่องเขาแถมน้ำยาทำความสะอาด Floor Cleaning Solution มาให้เป็นยี่ห้อ Altonic นะครับเหมาะสำหรับทำความสะอาดกระเบื้องปูนหินอ่อนและพื้นผิวอื่นๆอีกมากมายก็เป็นน้ำยาสำหรับการทำความสะอาดครั้งแรกนะครับกรณีที่ซื้อหรือคุณจะใช้น้ำยาของคุณเองก็ได้แต่ก็ลองดูก่อนนะครับเขาแถมมาก็น่าจะเหมาะกับยี่ห้อเขาเองสำหรับอะแดปเตอร์ที่ให้มาก็เป็นแบบปลั๊กกลม2ขาฝั่งนี้เข้าใจว่าเป็น 5.5 มิลนะครับแล้วก็สเปคก็ตามนี้เสียบไฟบ้านเราได้เลยกินไฟ1แอมป์26 วัตต์นะครับประมาณนี้ก็คือไฟออกไปยังตัวเครื่องชาร์จก็คือ1แอมป์26 วัตต์ผมก็มองว่ามันคือกินไฟ220 โวลต์โดยประมาณ1แอมป์แม็กแต่ก็คิดว่าเท่ากันกับไฟที่ออกไปนั่นแหละครับอีกชิ้นหนึ่งก็คือผ้าปัดฝุ่นครับตัวนี้เป็นผ้าปัดฝุ่นทรงกลมนะครับก็เป็นตัวทดแทนเอาไว้สำรองซึ่งฝั่งนี้จะมีแกนหมุนได้ฝั่งนี้เอาไว้สวมเขาออกแบบมาให้สวมเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับเท่าที่ดูแบบเนี้ยจะไม่ติดผมนะคือปกติแล้วส่วนใหญ่ที่เจอนี่คือผมมันจะมาติดด้านข้างผมมันจะมาติดด้านข้างถ้าออกแบบมาดีเนี่ยตรงนี้จะไม่มีผมส่วนใหญ่พอผมติดด้านข้างแล้วมันจะไหม้แล้วมันจะมีกลิ่นแล้วมันจะฝืดพอฝืดแล้วก็เริ่มเสียนะครับออกแบบมาได้ดีนะตัวนี้ต้องมาดูระยะยาวอีกทีหนึ่งนะครับเขาให้ผ้าแบบนี้มา2ชิ้นนะครับก็ถือว่าสามารถสลับกันใช้ได้ค่อนข้างโอเคดีสำหรับการประกอบเครื่องทำความสะอาดพื้นอเนกประสงค์ยี่ห้อ Altonic รุ่น Master Clean ก็มาเริ่มกันเลยครับตัวนี้จะเป็นมือจับนะครับซึ่งมือจับเนี่ยเขาจะมีตัวนี้จะเป็นแจ็คอยู่เป็นแจ็ค4ช่องนะครับสำหรับควบคุมปุ่มตรงนี้เราก็มาเริ่มประกอบปกติแล้วก็ง่ายสุดเลยครับใส่ลงไปจนให้เข้าที่แล้วมีเสียงแก๊กนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเข้าช่องเองตัวนี้เขาจะมีเขียนไว้ตรงนี้เป็นช่องเขาบอกว่าเสียบเข้าไปให้ถึงจุดก็เพียงพอแล้วเขาจะบอกเอาไว้อยู่นะครับตรงนี้เป็น finish line นะครับเสียบเข้าถึงสีแดงนะเขาก็จะลงแจ็คของเขาเองนี่นะครับสุดแล้วfinish line หายไปโอเคแล้วครับง่ายดีแล้วบริเวณนี้เป็นปุ่มถอดนะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มปิดเสียงแบบด่วนๆด้านหลังก็มีอยู่เท่านี้ส่วนแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาจะเป็นรูปทรงนี้มีคำว่า Open โดยการกดค่อนข้างหนักนะ 4,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ
นี่คือสเปคของเขานะครับตามนี้เลยใส่แบตเตอรี่ครับกดง่ายมากทุกอย่างออกแบบมาให้พอดีเป๊ะแล้วก็แนบสนิทไม่มีรูโหว่เลยครับรู้สึกว่าออกแบบมาได้ดีสวยนะด้านหลังบริเวณแทงน้ำดีนะครับเขาจะมีจุกอยู่แล้วตรงนี้เป็นจุกกดแล้วค่อยไหลนะเขาจะลงตรงนี้พอดีนะครับตรงนี้จะมีจุกกดอยู่แล้วก็ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับบริเวณนี้เป็นขีดแม็กตรงนี้ให้เปิดเติมน้ำตรงนี้เลยนะครับที่เหลืออยู่ก็ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นตัวกดสลักเวลาถอดแค่นั้นก็ให้เติมน้ำเปล่านี่แหละนะครับน้ำเปล่าทั่วๆไปน้ำขวดน้ำกรองแต่ผมก็แนะนำน้ำกรองนะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยเป็นน้ำประปามันจะเป็นตะไคร่นะครับบางทีเราใช้ไม่บ่อยถ้าเป็นน้ำกรองเนี่ยเขาจะกรองพวกแบคทีเรียออกไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเขามีน้ำยาทำความสะอาดมาให้เป็น Altonic for Cleaning Solution นะครับเป็นสูตรมะนาวซึ่งผมก็ลองศึกษาดูเขาบอกว่าให้ใส่บริเวณนี้นะครับเขาเขียนเอาไว้ว่าตรวจสอบให้แน่ใจว่าใช้น้ำยาทำความสะอาดสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะครับซึ่งก็คือ Altonic Cleaning ตัวนี้แหละนะครับ Floor Cleaning Solution ก็ผสมเข้าไปในอัตราส่วนของ1ต่อ100นะครับฝาขวดขนาด10 ml เข้าใจว่าฝาขวดนี้นะครับน้ำยา1ฝาขวดกับน้ำ1ลิตรนะครับซึ่งน้ำ1ลิตรก็คือ1แท้งพวกนี้เต็มพอดีนะครับลักษณะน้ำยาผลิตภัณฑ์อัลโทนิกก็จะเป็นใสๆนะครับนึกว่าน้ำเปล่านะใส่น้ำยาเข้าไปเสร็จแล้วก็เขย่าครับเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้จากนั้นก็กดครับถือว่าเสร็จแล้วแบตเตอรี่ใส่แล้วด้านหน้าครับด้านหน้าบริเวณนี้เราจะถอดเช็คด้วยก็ได้นะครับถ้าถอดเช็คก็กดสีส้มทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างถ้าจะถอดตรงนี้ก็ถอดออกมาได้เลยแบบนี้นะครับเขาหลุดออกมาจากแกนแล้วก็เราสามารถเอาไปล้างต่างหากก็ได้แต่สุดท้ายมันก็ต้องทำความสะอาดโดยการเป่าแห้งอยู่ดีแนะนำว่าล้างทั่วๆไปก่อนแล้วก็เอากลับมาประกอบคืนจากนั้นให้เครื่องเขาปั่นเฉยๆก็พอนะครับเราสามารถช่วยทำความสะอาดตรงนี้ได้ด้วยการล้างเองแปรงเองแล้วเอากลับมาสวมเข้าไปแบบนี้เลยครับตามปกติสวมเข้าไปแล้วก็หมุนหาจังหวะนิดนึงนะครับเพื่อให้เขาสุดด้านปลายนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ปิดนะครับต้องดังแก๊กด้วยนะโอเคนี่คือปิดแล้วนะครับหลังจากนั้นด้านบนคือฝาครอบเนี่ยจะมีรูปเท้าตรงนี้ด้วยนะครับจริงๆเขาบอกว่าเราสามารถใช้เท้าเหยียบผมเข้าใจว่ามันควรจะเหยียบทั้งสองฝั่งนั่นแหละฝั่งนี้ก็เหยียบได้ฝั่งนี้ก็เหยียบได้ก็แปะเข้าไปดังแก๊กนะครับสองฝั่งนะแก๊กสองฝั่งแล้วก็โอเคพร้อมใช้แล้วก็สุดท้ายครับแทงน้ำเสียนะครับแทงน้ำเสียแทงขยะนั่นเองบริเวณด้านนี้นะครับจะมีตัวกรองลมกรองฝุ่นอยู่นะเวลาที่ฝุ่นตกเข้ามาถ้าเป็นฝุ่นเบาเนี่ยบางทีมันอาจจะหลุดฟลึบแล้วก็มันตามลมออกมานะครับตัวนี้จะมีตะแกรงดักฝุ่นใหญ่ก่อนแล้วข้างในเป็นดักฝุ่นเล็กนะครับเข้าใจว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น HEPA หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วก็อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็น HEPA ขนาดนั้นแต่ก็เชื่อว่ามันเป็นที่กรองอเนกประสงค์ครับสามารถล้างน้ำได้ผมก็เคยล้างแต่ว่าถึงจุดๆนึงเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลื่อยนะครับคุณสามารถที่จะถอดล้างถอดทิ้งได้บริเวณนี้จะเป็นยางซึ่งมันจะแน่นๆนิดนึงอาจจะถอดด้วยแรงเยอะหน่อยนะครับนี่ตัวนี้เป็นที่ดักเศษอาหารเศษน้ำจะถูกดักขึ้นมาแต่จะไม่ไหลกลับเพราะว่ามันเป็นท่อนะครับเวลาที่ดักเข้ามาเนี่ยพอขยะมันเริ่มเต็มน้ำเริ่มขึ้นมาสูงจะล้นท่อเนี่ยระบบเขาจะเตือนเองนี่เป็นหลักการจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ที่เป็นโลหะนะครับเซ็นเซอร์อยู่เซ็นเซอร์ก็ควรจะอยู่ใต้ท่อเนี่ยครับถูกแล้วเนี่ยประมาณนี้เป็นการออกแบบนะโอเคแล้วเราก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปเขาให้ตัวกรองมาอยู่2ตัวอยู่แล้วนะครับถ้าเปียกก็สลับกันใช้เสร็จแล้วประกอบกลับเข้าไปให้เซ็นเซอร์ตรงนี้ที่เป็นโลหะโดนกันพอดีต้องแน่นๆนะครับด้านล่างเข้าก่อนแล้วก็กดแน่นนิดนึงดังแก๊กแล้วพอแล้วนะครับวิธีเชื่อมต่อเครื่องทำความสะอาด Altenic AC1 กับมือถือนะครับอันดับแรกคุณจะต้องดาวน์โหลดแอปก่อนนะผมทำใน iPhone นะครับหา Altenic นะครับ
แอปจะเป็นไอคอนรูปนี้สีแดงๆหน่อยนะครับตอนนี้ก็ดาวน์โหลดแอปมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างใช้งานสะดวกมีหลายอุปกรณ์ด้วยนะครับอันดับแรกหลังจากดาวน์โหลดมาก็สร้างบัญชีก่อนเลยนะครับเข้าใจว่าใส่เบอร์มือถือหรืออีเมลนะโอเคหลังจากนั้นจะมีการจำทั้งอีเมลทั้งรหัสไว้นะครับเข้าสู่ระบบอนุญาตหน้านี้ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรานะครับสคิปโอเคก็จะเห็นเป็นหน้าเพิ่มอุปกรณ์ครับกดเพิ่มอุปกรณ์โอเคมีหลายอย่างให้เลือกครับ AC1 เจอแล้วครับ AC1 อยู่ตรงนี้นะครับถัดมาให้คุณเตรียมเครื่องแล้วก็แท่นชาร์จเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นใส่เครื่องประกอบเข้ากับแท่นชาร์จครับแบบนี้เลยจนเขาโชว์เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีไฟแบบนี้สถานะกำลังชาร์จนะครับเสร็จแล้วให้คุณกดปุ่มนี้ซึ่งเป็นปุ่มเปิดเนี่ยนะกดค้างไว้5วินาทีนะครับจนมีสัญลักษณ์ Wi-Fi กระพริบก็พร้อมเชื่อมต่อกับมือถือหลังจากนั้นระบบใหม่ๆปัจจุบันเขาจะมี Bluetooth Edge อยู่แล้วนะครับมือถือเราเปิด Bluetooth เอาไว้แล้วเจอกับ Bluetooth ของอุปกรณ์นะครับเขาจะขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเลือกอุปกรณ์ด้วยซ้ำนะครับหลังจากนั้นก็กดบวกเขาจะมีเสียงขึ้นมานะครับบอกว่าให้เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 เท่านั้น Wi-Fi 5 ไม่ได้ครับเราก็ต้องสลับไปเป็น Wi-Fi 2.4 นะครับ Wi-Fi 2.4 ของผมเอาเป็นชื่อนี้โอเคเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 แล้วกลับมาที่แอปให้คุณเลือกโหมดใส่รหัสผ่าน Wi-Fi เองนะครับจะมีอยู่ให้เลือกอยู่ด้านล่างนะหลังจากนั้นก็เราใส่รหัส Wi-Fi บ้านเราเสร็จแล้วก็ต่อไปครับกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi สังเกตดูไฟ Wi-Fi ของอุปกรณ์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับตอนแรกเป็นสีน้ำเงินอยู่นะพอพบแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะครับเชื่อมต่อได้แล้วโอเคนี่นะครับสำเร็จขึ้นเป็น 100% กดปุ่มสำเร็จครับก็จะมีข้อมูลแบบนี้ขึ้นมาให้เห็นว่าตอนนี้ถังเก็บน้ำสะอาดปกติถังเก็บน้ำสกปรกก็ปกติยังไม่เต็มแปรงลูกกลิ้งก็ปกติแบตเตอรี่ 88% นะครับกำลังชาร์จอยู่เป็นสีเขียวทำความสะอาดตัวเองฆ่าเชื้อเปิดนะครับยังไม่ได้เริ่มสามารถกดเริ่มได้เลยลองดูตรงนี้ก่อนการทำความสะอาดเป็นยังไงบ้างข้อมูลประวัติทำความสะอาดไปแล้วกี่รอบกดไปกี่ครั้งนะครับอันนี้เป็นข้อมูลสถิติตามนี้เลยยังไม่มีข้อมูลนะครับสามารถแชร์ได้แล้วสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับจะมีสัญลักษณ์ของการอบโอโซนทำความสะอาดแล้วก็สัญลักษณ์ Wi-Fi นิ่งแล้วถ้าเกิดยังไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi จะเป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi กับพริบนะเราสามารถเปิดมือถือเช็คสถานะได้นะครับการทำความสะอาดโดยทั่วไปก็ใช้เท้าเหยียบไว้แล้วก็ออกมาแบบนี้ครับพร้อมนะครับเราก็เปิดเขาจะมีแรงดึงไปข้างหน้าเราจะสบายหน่อยนะครับแต่ตอนดึงก็ถอยกลับเบาๆไม่เป็นไรแต่แรงดึงไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับประมาณนี้จะมีโหมดการใช้งานอยู่เล็กน้อยก็คือเรากดตรงนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดถ้ากดตรงนี้คือปิดครับพอปิดแล้วเขาจะมีการดูดลมนิดนึงเพื่อล้างท่อที่อยู่ตรงกลางที่เป็นแกนนะครับดูดลมออกให้หมดนะครับน้ำจะได้ไม่หยดน้ำจะไม่หยดสังเกตว่าน้ำไม่มีเลยค่อนข้างดีนะครับแล้วการทำงานเสียงไม่ดังมากเสียงโหมดทั่วๆไปก็คือเบาเลยแหละนะครับเสียงพูดของโอเปอเรเตอร์ก็ไม่ดังตอนนี้ผมปิดไปถ้าเกิดเราจะเปิดเสียงโอเปอเรเตอร์ก็กดตรงนี้ครับตรงนี้นะครับ
ตอนนี้จะมีเสียงแล้วครับเป็นเสียงปิดเครื่องตอนเปิดนะครับเขาบอกแบตเตอรี่เป็นโหมดสมาร์ทแบตเตอรี่เหลืออยู่ 86% นะครับเราจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้เปลี่ยนโหมดตรงนี้ปิดเปิดตรงนี้เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดแม็กก็คือดูดสูงสุดครับดูดแรงนะครับดูดลมแรงมากแล้วก็จะมีแรงในการวิ่งเยอะขึ้นตรวจสอบว่ามีน้ำอยู่ในแท้งน้ำสะอาดโปรดรอสักครู่ในขณะที่กำลังฆ่าเชื้อตอนนี้ระบบกำลังดูดน้ำจากแท้งน้ำสะอาดเข้าไปเหมือนไปทำอะไรบางอย่างด้านในเพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออาจจะเป็นเพิ่มโอโซนเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มอะไรเดี๋ยวถึง 100% ก็สามารถเอาออกมาทำความสะอาดได้ครับเป็นโหมดของเขานะลองอ่านตามคู่มือเพิ่มเติมนะครับเขาก็บอกว่าเป็นการเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อครับโหมดการดูดซับน้โหมดการดูดซับน้ำคือการดูดอย่างเดียวครับไม่มีการปล่อยไม่มีการทำอะไรนะครับดูดน้ำเก็บเฉยๆโหมดอัจฉริยะโหมดอัจฉริยะจะเป็นโหมดที่เขาตั้งมาให้จะมีทุกอย่างครับทั้งดูดทั้งล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำอัตโนมัติเรื่อยๆค่อนข้างทำงานได้ดีครับเข้าตรงซอกได้ดีข้างๆปกติตรงนี้เป็นที่วางรองเท้านะครับคือสะอาดหมดจดนะครับก็ชัดเจนว่าทำความสะอาดได้ดีครับผมไม่ได้ทดสอบงานหนักให้นะแต่จริงๆแล้วเขาสามารถที่จะดูดฝุ่นเคลอะได้ดูดอาหารได้ตามที่มีคลิปที่เขาทำไว้ให้ดูนะครับโหมดสูงสุดโหมดการดูดซับน้ำติดเครื่องผมมีเพชรแว็ก360อยู่ตรงนี้นะครับทำงานเกือบทุกวันแล้วก็กำลังจะทำความสะอาดตอนนี้ผมต่อแท่นชาร์จเสร็จแล้วนะแล้วเราใส่เครื่องเข้าไปนะครับกำลังชาร์จเขาก็จะกำลังชาร์จแบตเตอรี่ 83% นะครับในระหว่างนี้เราสามารถกดปุ่มทำความสะอาดได้หรือสั่งทำความสะอาดผ่านมือถือผ่านแอป Altenic ก็ได้นะครับกดปุ่มนี้เริ่มทำความสะอาดตัวเองโปรดรอสักครู่ในขณะที่กำลังทำการฆ่าเชื้อเขามีการฆ่าเชื้อผมไม่แน่ใจว่าเตรียมน้ำยาหรือฆ่าเชื้อตรงไหนก็ปล่อยเขาทำไปนะครับลองศึกษาจากคู่มือนะท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องประเภทนี้สำหรับงานหนักอยู่แนะนำเลยครับ Altenic AC1 Master Clean นะครับถือว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดเกินครึ่งด้วยซ้ำไปการฆ่าเชื้อพร้อมแล้วทำความสะอาดแปรงลูกกลิ้งตอนนี้เขาก็จะเริ่มทำความสะอาดแปรงลูกกลิ้งครับตัวนี้มีการทำความสะอาดท่อก็คือดูดน้ำเริ่มมีกลิ่นครับไม่แน่ใจว่ากลิ่นออกมาเป็นกลิ่นอะไรกลิ่นน้ำยาออกมาแล้วก็ลมค่อนข้างแรงตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับสีดำนะเทน้ำออกจากถังน้ำทิ้งเขาบอกว่าให้เทน้ำออกครับเป่าแปรงลูกกลิ้งเหมือนจะกำลังเป่าแปรงลูกกิ้งตอนนี้รู้สึกมีกลิ่นโอโซนออกมานะครับเป็นกลิ่นคล้ายๆกับเครื่องฟอกอากาศชนิดโอโซนเลยเขาให้เทตรงนี้เราก็เอาตัวนี้ไปเทก่อนโอเคนี่คือขั้นตอนแรกของการทำความสะอาดนะครับเขาให้เทตามคู่มือเราก็เทครับให้คุณล้างทำความสะอาด
แท้งสำหรับเก็บความสกปรกตรงนี้ครับเก็บน้ำเสียแล้วก็เอาไปตากให้เรียบร้อยนะตอนนี้ผมก็เพื่อความรวดเร็วผมเอามาวางไว้ก่อนพร้อมประกอบนะครับแล้วก็บริเวณนี้เขาเหมือนกำลังอบโอโซนฆ่าเชื้ออยู่นะครับตรงนี้ก็คุณต้องเอาไปเช็ดด้วยเอาไปล้างให้เรียบร้อยครับสามารถล้างได้ทั้งหมดเลยหลังจากนั้นก็เอาไปตากนะครับบริเวณนี้ก็ใช้ทิชชู่มาซับให้แห้งนะครับบริเวณนี้นะก็จะมีการเป่าลมออกมาตรงนี้เป่าผมก็เชื่อว่ามันน่าจะไม่แห้งครับมันน่าจะหมาดๆถ้าอยู่ตรงเนี้ยแนะนำว่าเอาไปตากดีกว่านะครับซึ่งบริเวณนี้เขามีที่สวมเอาไว้ให้นะครับส่วนแบตเตอรี่เขาบอกว่าสามารถถอดแบตเตอรี่ออกมาชาร์จได้ครับผมก็จะถอดแบตเตอรี่ออกมาแล้วก็เอามาชาร์จตรงนี้นะครับบริเวณนี้ก็คือที่ชาร์จเราสามารถเสียบชาร์จตรงนี้ได้ซึ่งเข้าใจว่าบริเวณนี้ก็ต้องยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เอาตรงเนี้ยเสียบเข้าไปบริเวณนี้นะครับเสียบเข้าไปด้านนี้โอเคตอนเสียบชาร์จเสร็จก็จะมีสีแดงอยู่ตรงนี้แสดงว่ากำลังชาร์จแบตด้วยแท่นชาร์จอยู่นะครับก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปส่วนด้านบนก็จะขึ้นเป็นลักษณะไฟแบบนี้ไม่มีแบตเตอรี่แต่ว่าโหมดการอบโอโซนและพวกนี้ยังทำงานอยู่ถ้าต้องการตัดนะครับเหมือนเขาทำงานไปเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วเรารอตากนะเราก็ยกขึ้นนิดนึงแค่นี้เขาก็จะหยุดหมดเลยนะครับก็อยู่ในแท่นชาร์จปกติครับเสร็จแล้วฝั่งด้านนี้แนะนำว่าให้ยกเครื่องออกก่อนนะครับยกออกมาแบบนี้แล้วก็ฝั่งด้านนี้เราจะถอดออกเพื่อที่จะเอาตัวแกนเนี่ยครับออกมาตากนะครับก็ถอดออกมาเสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะเปียกๆชุ่มๆหน่อยแต่มันล้างเสร็จแล้วแหละนะครับโดยกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นน้ำยานะครับก็นิดหน่อยหลังจากนั้นเราก็เอามาสวมเข้าตรงนี้วางไว้ให้มันแห้งนะครับถือว่าโอเคส่วนตรงนี้เช็ดด้วยทิชชู่หรือผ้าไมโครไฟเบอร์ให้แห้งนะครับเช็ดตรงนี้ให้แห้งเสร็จแล้วก็เอามาวางที่เครื่องจริงๆตรงนี้ก็เช็ดด้วยนะครับทุกอย่างเช็ดให้แห้งเสร็จแล้วก็วางพอวางเสร็จแล้วตรงนี้ไม่มีแบตเขาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเราเอาออกมาชาร์จข้างนอกแล้วนะครับหรือถ้าคุณเอาแบตใส่เอาไว้ที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะชาร์จบริเวณนี้ชาร์จด้วยเครื่องก็ได้หรือจะชาร์จด้วยแท่นชาร์จก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ตัวเครื่องต่อ Wi-Fi อยู่ก็เราสามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่เช็คอะไรหลายๆอย่างผ่าน Wi-Fi ได้แต่ไม่แน่ใจว่าพอเราเอามาวางแท่นชาร์จเนี่ยมันจะเช็คไม่ได้นะครับสามารถเอากลับมาใส่เครื่องเหมือนเดิมก็ได้ครับกำลังชาร์จประมาณนี้นะครับก็ชาร์จด้วยเครื่องปกติเชื่อมต่อ Wi-Fi จริงๆแบตเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราสามารถดูที่หน้าเครื่องก็ได้ส่วนตรงนี้เข้าใจว่าเราก็ประกอบกับหรือวางไว้แบบนี้ก็ได้ครับประกอบทุกอย่างกับก็เสร็จแล้วเหลือแค่ทำความสะอาดครับก็น่าจะแค่นี้ครับสำหรับขั้นตอนการใช้งานแล้วก็การทำความสะอาดเครื่อง Altenic AC1 นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างดีโดยรวมผมรู้สึกว่าทำงานได้เงียบดีแล้วก็ไม่เหนื่อยมือเพราะว่าเวลาที่เดินหน้าเขามีแรงดึงนะครับไม่แน่ใจว่าแรงดึงตัวไหนช่วยอาจจะเป็นตัวแกนตรงนี้ช่วยเฉยๆก็ได้ผมไม่เห็นมีล้อเลยนะครับหรืออาจจะเป็นล้อตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจจริงๆล้อตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับน่าจะเป็นตัวแกนนี่แหละดึงพาไปมันไม่เมื่อยมือตอนถอยเนี่ยมันก็ดึงง่ายครับไม่มีปัญหาและอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการออกแบบของเขาเนี่ยทำได้ดีบริเวณที่เป็นการดูดตรงเนี้ยไม่มีน้ำค้างเลยพอเราเปิดโหมดดูดแรงแค่นี้เองเขาก็ดูดน้ำกลับฟืดหมดเลยยิ่งตอนสุดท้ายนะครับที่เราปิดเครื่องเนี่ยเขาจะมีโหมดที่คิดมาแล้วก็คือเพิ่มแรงดูดนิดนึงฟืดเพื่อให้น้ำในท่อมันถูกดูดเข้าไปในแท้งน้ำเสียหมดเลยมันจะไม่มีน้ำหยดเหมือนยี่ห้ออื่นๆก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้มานะครับก็โอเคตัวนี้ Altenic AC1 นะครับรุ่น Master Clean ใช้ได้ดีก็ยืนยันครับถามว่าคุ้มไหมกับราคา 5,000 หลายๆคนที่เขาซื้อไปแล้วเขาก็คอมเมนต์เอาไว้ว่าคุ้มดีราคาถูกด้วยดีกว่าไปซื้อรุ่นที่ราคาหลักหมื่นนะครับทำออกมาได้คุ้มค่าจริงๆอีกแล้วแต่ก็ดูความจำเป็นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคอนโดอะไรพวกนี้ก็อาจจะเหมาะกับเครื่องที่เป็นแพดแบ็ก360แค่นั้นก็พอนะครับเพราะว่าไม่มีงานหนักอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์พื้นที่กว้างๆอะไรพวกนี้รวมถึงวัดด้วยนะครับก็ซื้อไปถวายวัดก็ได้บุญด้วยเ
พื้นที่กว้างๆก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้เดินยาวๆเลยครับมันสะดวกดีสบายไม่เมื่อยมือด้วยนะครับเหมาะกับพื้นที่ใหญ่ๆงานหนักๆผมก็เอาข้อมูลมาฝากประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากให้ทำเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยแต่จริงๆแล้วผมตั้งใจที่จะทำคลิปทุกด้านนะครับคล้ายๆเพนแบ็ก360เดี๋ยวจะตัดคลิปแต่ละส่วนออกมาให้เห็นภาพชัดเจนสามารถค้นหาได้ง่ายนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ